มาร์กนะคะหรือเป็นไตว่ายเรือร่างระยะสุดท้ายแต่ไม่ต้องการฟอกคุณหมอจะให้ยาหลายชนิดได้งั้นเช่นเลยค่ะเรือร่างระยะสุดท้ายแต่ไม่ต้องการฟอกถึงหมอจะให้ยาหลายชนิดแชนแชนทุกแล้วน้องเอ้ยพี่กลัวแชนนี่นะจ๊ะทำให้ต้องรับการฟอกเลือดอาทิตย์ละ2-3 หนไปตลอดชีวิตซึ่งต้องทำในโรงพยาบาลหรือศูนย์ฟอกเลือดเท่านั้นการฟอกการฟอกเลือดมันต้องสับฟอกนะครับจริงฟอก